แอร์กระซิบเตือนเผยสิ่งที่ชวนอีไม่ควรสัมผัสบนเครื่องบินแม้เจ้าหน้าที่ไม่เคยพูดถึงแต่ผู้โดยสารจำเป็นต้องรู้เข้าเด่นจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวบนเครื่องบินกันค่ะซึ่งหลายคนมักหลีกเลี่ยงการใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินเว้นแต่จะจำเป็นจริงๆอาจจะด้วยความไม่สะดวกสบายหรือเรื่องของความสะอาดแต่ในเที่ยวบินที่ยาวนานบางครั้งก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะคะเซรามิสพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ใช้คำแนะนำผ่านทาง TikTok โดยบอกว่าเธอเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ผู้โดยสารต้องรู้ก่อนการเดินทางครั้งต่อไปโดยหลายข้อมุ่งเน้นไปที่วิธีการใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงรวมถึงจุดหนึ่งในห้องน้ำที่คุณไม่ควรสัมผัสเธอชี้ให้เห็นว่าแม้ห้องน้ำจะได้รับการทำความสะอาดอย่างเร็วๆหลังเสร็จสิ้นเที่ยวบินแต่จะไม่ได้รับการทำความสะอาดในระหว่างเที่ยวบินดังนั้นหากคุณไม่ใช่คนแรกที่ใช้ห้องน้ำหลังจากเครื่องบินทะยานขึ้นมันก็จะไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่โดยในคลิปเธอกล่าวว่านี่คือสิ่งที่ผู้โดยสารควรรู้ซึ่งพนักงานต้อนรับและนักบินไม่ได้พูดถึงจนถึงตอนนี้อย่าสัมผัสกระดาษชำระตามที่เธอบอกกระดาษชำระที่จัดเตรียมไว้มักจะบางเกินไปอาจจะฉีกขาดหรือหลุดล่วงไปก่อนที่เราจะเช็ดเสร็จดังนั้นจึงแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้มันอย่าใช้กระดาษชำระให้ใช้กระดาษสำหรับเช็ดมือแทนมันมีคุณภาพสูงกว่าและไม่ขาดหรือแตกเป็นเหมือนกระดาษชำระทั้งนี้เราอาจจะนำทิชชู่หรือกระดาษชำระของตัวเองไปด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีตัวเลือกที่สะอาดและมีคุณภาพสูงกว่าใช้สิ่งที่เครื่องบินจัดเตรียมไว้ใส่รองเท้าเสมอเธอยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใส่รองเท้าทุกครั้งเมื่อไปเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินโดยเตือนว่าเนื่องจากมีการสั่นสะเทือนในเครื่องบินของเหลวที่พบอยู่บนพื้นอาจจะไม่ใช่น้ำและมันอาจจะไม่สะอาดหากเดินไปโดยไม่ใส่รองเท้าเธอเตือนว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามห้ามเดินเท้าเปล่าเข้าไปในห้องน้ำฉันรับรองได้ว่าของเหลวที่อยู่บนพื้นไม่ใช่น้ำและคุณคงไม่อยากเดินไปเหยียบมันเลยอีกทั้งห้องน้ำก็จะไม่สะอาดเว้นแต่จะมีปัญหาจนเราต้องปิดห้องน้ำเพื่อไม่ให้ใช้จนจบเที่ยวบินทำความสะอาดพื้นที่นั่งของคุณเธอชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าทีมทำความสะอาดจะทำความสะอาดเครื่องบินระหว่างเที่ยวบินแต่พวกเขาจะไม่ได้ทำอย่างละเอียดในทุกซอกทุกมุมตามที่ผู้โดยสารคิดพวกเขาจะเช็ดโต๊ะพับและเข็มขัดที่นั่งซึ่งการทำความสะอาดนี้จำกัดแค่จุดเหล่านั้นดังนั้นแนะนำให้ใช้ผ้าเปียกที่มาระหว่างเที่ยวบินเพื่อเช็ดพื้นที่ใกล้ตัวรวมถึงมูลี่หน้าต่างหากนั่งข้างหน้าต่างด้วยเธอแนะนำว่ามีเหตุผลที่เรามีผ้าเปียกให้คุณตอนขึ้นเครื่องถ้าฉันเป็นคุณแทนที่จะเช็ดโต๊ะพับและเข็มขัดที่นั่งที่พวกเขาทำความสะอาดแล้วฉันจะใช้ผ้าผืนนั้นเช็ดหน้าต่างที่คุณนั่งข้างๆเพราะเหมือนกับพื้นห้องน้ำหน้าต่างเหล่านั้นก็ไม่เคยได้รับการทำความสะอาดเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ